สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eva-less วันนี้จะมา Deep Talk ยูริเจาะลึกทุกอารมณ์ทุกฉากทุกกระแสของซีรีส์รักสุดท้าย My Safe Zone เตรียมตัวให้พร้อมนะเพราะวันนี้เราจะมาส่องสปอยและคอมเมนต์จากแฟนๆที่กำลังอินฟินจินและดราม่ากันสุดหลังดูตอนที่ 4 จบลงไปคือพีคแบบตะโกนเลยเราจะได้เห็นเบื้องหลังความเข้าใจผิดทั้งหมดรวมถึงได้รู้ความจริงที่ว่าใครกันแน่คือรักแรกและเซฟโซนที่แท้จริงบอกเลยว่าคอมเมนต์เดือดมากมาดูกันว่าแฟนๆเขาพูดถึงลินกับเจนว่าไงกันบ้างพร้อมวิเคราะห์เจาะลึกแต่ละฉากความสัมพันธ์ของลินกับเจนใครพร้อมแล้วอย่ารอช้ากดไลค์กดแชร์ใครที่ดูจบแล้วยัง move on ไม่ได้หรือใครที่ยังไม่ดูแต่อยากโดนสปอยต้องอยู่กับเราให้จบนะไปเริ่มกันเลยย้อนไปตอนมัธยมลินเพิ่งถูกรุ่นพี่บอกเลิกเธอนั่งตากฝนทั้งน้ำตาแต่ไม่นานเจนเดินมาพร้อมกับกางร่มให้กลัวลินจะป่วยลินเล่าเรื่องโดนทิ้งให้เจนฟังทั้งน้ำตาเจนยิ้มให้อย่างอบอุ่นจับแขนลินปลอบใจลินก็มีเจนไงคำพูดที่จริงใจของเจนช่วยหยุดความเศร้าของลินไว้ได้ปัจจุบันคืนนี้ที่เจนงอนไม่ฟังเหตุผลอะไรเลยลินตัดสินใจตามมาง้อเคาะประตูเรียกเจนยืนยันว่าเธอไม่ได้คิดอะไรกับพายแต่เจนก็ยังร้องไห้ไม่หยุดอยู่ในห้องนอนคราวนี้เป็นลินบ้างที่ต้องอยู่อีกฝั่งของประตูนางหลงละอธิบายไม่มีอะไรมากกว่าเรื่องงานความจริงมันก็ถูกเฉลยออกมาเรื่องที่ลินติดกระดุมเสื้อให้พายจริงๆแล้วพายเห็นเจนเดินมาที่บ้านลินเลยสร้างสถานการณ์แกล้งทำน้ำหกใส่เสื้อตัวเองแล้วให้ลินมาช่วยจัดเสื้อให้เพื่อให้เจนเห็นแล้วเข้าใจผิดส่วนทางฝั่งพายบริษัทของเธอก็กำลังมีปัญหาทางการเงินอย่างหนักพยายามหาคนมาร่วมลงทุนแต่ดูเหมือนเขาแค่มาหลอกเธอเท่านั้นเช้าวันใหม่ลินเดินมาหาเจนที่บ้านตั้งใจจะกดกริ่งเรียกเจนแต่แล้วก็เปลี่ยนใจส่วนเจนที่นั่งร้องไห้เสียใจจนเผลอหลับไปทั้งคืนโดยที่นั่งพิงประตูห้องนอนอยู่แบบนั้นพอตื่นมาก็ยังไม่หายโกรธโมโหจนเอาดอกไม้ที่ตั้งใจจัดไว้ให้ลินตั้งแต่เมื่อคืนก่อนทิ้งไปหมดเลยลินไม่ละความพยายามไปสั่งกาแฟตั้งใจจะเอาไปง้อเจนบังเอิญได้พบกับรุ่นพี่แฟนเก่ารุ่นพี่ขอโทษที่ตอนนั้นบอกเลิกแบบกระทันหันแล้วก็เล่าความจริงให้ลินฟังว่าที่ต้องบอกเลิกเพราะรุ่นพี่นอกใจลินแล้วเจนมาเห็นเข้าเจนก็เลยขู่รุ่นพี่ว่าให้รีบไปบอกเลิกซะเพราะไม่รักกันแล้วดีกว่าให้ลินเป็นคนโง่ที่มีแฟนนอกใจไม่งั้นเจนจะเอาความลับเรื่องขายข้อสอบไปบอกครูพอได้ฟังความจริงทั้งหมดลินก็ยิ่งอยากรีบกลับไปหาเจนที่บ้านลินกดกริ่งยิ้มหวานส่งสายตาอ่อนๆให้เจนออกมาเปิดประตูรั้วให้เจนยังงอนอยู่แหละแต่ก็ยอมออกมาไขประตูให้ลินก็ยิ้มกว้างทำหน้าออดอ้อนสุดๆพร้อมโชว์กาแฟที่ตั้งใจเอามาง้อโดยเฉพาะเจนเห็นหน้าอ่อนๆแบบนี้ก็ยิ่งหงุดหงิดเดินหนีเข้าบ้านไปเลยโดยไม่ยอมเปิดประตูรั้วให้ลินที่มือไม่ว่างลินก็เลยต้องทุลักทุเลเปิดประตูรั้วเองรีบตามเข้าไปง้อเจนถึงในบ้านแต่เจนไม่ยอมคุยด้วยสักคำเดินออกไปทำงานแบบไม่พูดไม่จาสุดท้ายลินก็ตามมานั่งรอเจนอยู่ข้างนอกร้านอาหารของเจนนั่งรอนานมากในที่อากาศโคตรร้อนเพื่อขอคืนดีเนี่ยแหละแต่เจนก็ไม่ยอมออกมาสักทีสงสารลินสุดๆในครัวเจนรู้สึกสับสนมากไม่รู้จะทำยังไงดีเลยคิดว่าจะขอคำปรึกษาจากผู้ช่วยแม่ครัวทั้งสองคนขณะที่กำลังใจลอยหั่นผักแล้วคิดว่าจะเล่าเรื่องปัญหาให้พวกเขาฟังดีไหมก็เกิดอุบัติเหตุซะก่อนมีดบาดนิ้วตัวเองเลือดออกจังหวะนั้นเองลินเดินเข้ามาพอดีรีบตรงเข้ามาจับมือเจนดูแผลที่นิ้วด้วยความเป็นห่วงเจนพยายามจะชักมือกลับแต่ลินก็ดุไปว่าจะโกรธลินก็ได้แต่อย่างน้อยช่วยทำแผลก่อนได้ไหมลินจัดการทำแผลพันพลาสเตอร์ที่นิ้วให้เจนอย่างเบามือถามอะไรเจนก็ไม่ยอมตอบลินก็เลยจัดไป1 ฉากหวานๆบรรจงจูบลงไปที่นิ้วที่พันพลาสเตอร์ของเจนแล้วเงยหน้าสบตาเจนพร้อมกับกล่าวคำขอโทษเจนเกือบจะใจอ่อนแต่สุดท้ายก็ยังเดินหนีไปอีกลินพยายามง้อตามหลังไปแล้วก็ตัดพ้อว่านี่เจนไม่รักลินแล้วหรอทำไมถึงไม่เชื่อลินเจนหันกลับมายืนยันว่าให้เชื่อได้ยังไงก็เห็นกับตาลินก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังอย่างละเอียดแต่เจนรู้สึกว่าแค่เรื่องเช็ดน้ำหกน่ะมันยังไม่พอใจกับคำตอบนี้เลยหันหลังจะเดินจากไปอีกครั้งลินเลยต้องสาบานว่าไม่ได้ทำอะไรอย่างที่เจนคิดเลยความกลัวการถูกทิ้งอีกครั้งทำให้เจนขอเวลาอีกสักหน่อย
ลินยอมให้เวลาเจนได้แต่ลินยืนยันด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าจะไม่ยอมให้เจนหันหลังให้กับลินในสิ่งที่ลินไม่ได้ทำเด็ดขาดสุดท้ายเจนก็เดินออกไปทิ้งให้ลินต้องยืนรอคำตอบอยู่คนเดียวเจนตัดสินใจปรึกษาเรื่องลินกับผู้ช่วยแม่ครัวเรื่องความเชื่อใจพวกเขาให้คำปรึกษาที่คมคายมากว่าถ้าเชื่อก็อย่ามีคำถามไม่ได้ให้ยอมโง่แต่ให้ใช้ความรู้จักตัวตนของลินว่าเป็นคนรักเดียวใจเดียวหรือคนหลายใจพอได้ฟังแบบนั้นเจนก็ได้คำตอบจากหัวใจตัวเองทันทีว่าลินเขาเป็นคนรักทีละคนเมื่อความโกรธทำให้ตาบอดจนลืมความจริงที่ตัวเองรู้ดีที่สุดไปเจนก็รีบวิ่งออกไปตามหาลินทันทีแต่ลินไม่ได้นั่งอยู่ในสวนหน้าร้านอาหารแล้วทิ้งไว้แค่ถ้วยกาแฟ2 ถ้วยบนม้านั่งเจนวิ่งตามไปหาที่บ้านลินอีกก็ไม่อยู่เหมือนกันคืนนั้นหลังร้านปิดลินหอบช่อดอกไม้มาง้อเจนอีกรอบพอเจนเดินออกมาจากครัวด้วยท่าทางที่ดูเหนื่อยล้าและเศร้าส้อยลินง้อขอโทษอีกครั้งที่ทำให้เจนรู้สึกไม่ดีแล้วยื่นช่อดอกไม้ให้เจนรับช่อดอกไม้เอาไว้ถือว่ายอมรับคำขอโทษแล้ววางช่อดอกไม้ลงบนโต๊ะแล้วก็โผล่เข้ากอดลินทันทีด้วยความรู้สึกผิดที่ไม่เชื่อใจลินจะไม่ร่วมงานกับพายหากเจนไม่ต้องการเพราะอย่างไงลินก็พร้อมจะเลือกเจนมากกว่าแต่เจนรู้ว่าลินรักการถ่ายภาพและทำได้ดีแค่ไหนเจนต่างหากที่งี่เง่าเอาเรื่องไม่เป็นเรื่องมาทะเลาะกันขอโทษที่ทำให้ลินต้องรู้สึกแย่ทำให้ต้องเลือกระหว่างงานกับเจนขอโทษที่ไม่เชื่อใจทั้งที่เจนควรเป็นคนที่เชื่อใจลินมากที่สุดเจนร้องไห้เสียใจไม่หยุดลินเห็นน้ำตาของเจนก็ยิ้มด้วยความเอ็นดูและรู้สึกอบอุ่นลินใช้ริมฝีปากของตัวเองจูบซับน้ำตาที่ไหลอาบแก้ม2 ข้างของเจนช้าๆทีละข้างลินรู้ว่าการโดนนอกใจมันเจ็บแค่ไหนจะไม่มีวันทำให้เจนต้องมาเจ็บปวดเพราะลินเด็ดขาดทั้ง2จูบปรับความเข้าใจกันลินอุ้มเจนนั่งบนโต๊ะแล้วยืนยันคำมั่นสัญญาให้เจนรับรู้ว่าจากนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นลินจะเลือกเจนเพราะเจนคือคนสำคัญที่สุดในชีวิตลินกับเจนแสดงความรักต่อกันตั้งแต่ที่ร้านของเจนจนถึงเตียงนอนเรากับกำลังร่ายรำในงานเต้นรำที่มีแค่เธอ2 คนเป็นการเฉลิมฉลองกันปรับความเข้าใจที่ทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเป็นของกันและกันแบบไม่อาจมีใครมาแยกเธอทั้งสองออกจากกันได้อีกคืนนั้นบนเตียงนอนลินเล่าเรื่องที่เจอกับรุ่นพี่แฟนเก่าสมัยเรียนแล้วรุ่นพี่ก็เล่าเรื่องเจนให้ฟังด้วยเจนก็สารภาพกลับมาว่าดีใจมากตอนที่ลินถูกแฟนบอกเลิกลินก็อ้อนว่าทำไมตอนนั้นไม่บอกว่าชอบลินน่ะเจนยอมรับว่าไม่กล้าแต่กลับกล้าที่จะขู่แฟนเก่าของลินยิ้มเอ็นดูเจนลูบผมเจนด้วยความรักบอกว่าต่อไปมีอะไรให้บอกไม่ชอบก็บอกไม่ชอบห่วงก็บอกว่าห่วงรักก็บอกว่ารักแล้วก็จุมพิษเจนก่อนจะพูดต่อไปอีกว่าไม่อยากให้เก็บเอาไว้คนเดียวเพราะไม่อยากทะเลาะกันอีกแล้วเจนก็ยิ้มอ่อนโยนพยักหน้ารับคำและปิดท้ายด้วยคำพูดที่ชัดเจนที่สุดเจนเป็นของลินคนเดียวแล้วนะหลังจากที่ลินกับเจนเคลียร์ใจกันจนหวานหยดวันต่อมาเจนเดินมาทำงานก็ยังยิ้มมีความสุขคนเดียวไม่หยุดคิดถึงลินอยู่สินะแต่แล้วความสุขก็ถูกทำลายลงเมื่อพายโผล่มาอยากให้เจนไปทำอาหารนอกสถานที่ที่กองถ่ายเจนไม่สะดวกไงแล้วก็ตอบกลับพายไปว่าพวกเธอทำงานคนละฟิลกันเป็นคำที่พายเคยใช้กวนประสาทเจนเรื่องลีนเมื่อคืนก่อนนี่นาพายก็เลยสวนกลับว่ามีคนพูดว่าแม่ค้าปากหมาทำอาหารอร่อยคงเป็นเรื่องจริงเจนก็ไม่สะทกสะท้านยิ้มรับเลยว่าปากหมาเฉพาะบางคนพายแพ้แล้วพยายามเดินหนีเจนให้รอเดี๋ยวแล้วประกาศคำเตือนชัดเจนว่าเรื่องที่แกล้งทำน้ำหกใส่ตัวเองเพื่อสร้างความเข้าใจผิดน่ะไม่ต้องทำอีกแล้วนะพายเดินออกมาเจอลินก็ทำเสียงสองอ้อนลินให้ช่วยคุยกับเจนเรื่องทำอาหารไปส่งที่กองถ่ายหน่อยลินพยายามปฏิเสธนะแต่พายไม่ยอมลินก็เลยไม่ได้ตกลงว่าจะทำให้ได้พอลินเข้าไปในร้านเจนก็ทักขึ้นมาเลยว่าเจอกับพายข้างนอกแล้วสิเขาให้มาช่วยพูดใช่ไหมยังไงเจนก็ไม่ไปลินรู้แล้วแหละเอ็นดูเจนก็เลยแกล้งหยอกเรียกน้องเจนโกรธเหรอคะเจนทำเป็นยักคิ้วอมยิ้มไม่ยอมรับเด็กกว่ากันแค่2 ชั่วโมงมาเรียกว่าน้องได้ไงลินก็อมยิ้มไม่พูดอะไรเจนเลยเลิกคิ้วคำหน้าดุเตือนว่านี่แฟนนะแล้วก็เป็นแฟนที่ขี้หึงด้วยเจนไม่อยากให้ลินต้องรักษาน้ำใจพายแต่ลินคิดว่ายังไงก็ต้องทำงานด้วยกันเจนก็ถอนหายใจยอมรับมาถึงโมเมนต์ง้องอนอ้อนกันเสร็จแล้วลินก็ควงแขนเจนไปถ่ายภาพร้านอาหารต่อ
ในห้องครัวลินคอยถ่ายภาพเจนตอนทำอาหารจู่ๆเจนก็สงสัยขึ้นมาว่าทำไมแม่ของลินถึงชอบเกดมากลินคิดว่าเพราะรวยมั้งตอนแรกแม่ก็ไม่โอเคแต่เกดก็เอาชนะใจจนได้ลินไม่เข้าใจที่แม่จะให้ลินปิดตายอมรับเรื่องนอกใจทั้งที่ตัวแม่เองก็เคยโดนมาก่อนลินจำได้ไม่ลืมเลยแม้ตอนนั้นจะยังเด็กมากๆก็ตามเจนปลอบใจลินบอกว่าที่แม่ทำแบบนั้นเพราะเป็นห่วงไม่อยากให้ลินต้องลำบากเหมือนแม่ลินยอมรับว่าเงินซื้อได้หลายอย่างแต่การหาเงินมาได้ด้วยตัวเองสบายใจกว่าเยอะคืนนั้นที่บ้านของเจนลินนั่งใช้โน้ตบุ๊กแต่งรูปถ่ายที่ถ่ายเจนตอนทำอาหารเสร็จเรียบร้อยก็แชร์เข้ามือถือเพื่อโพสต์ลงโซเชียลอวดแฟนตัวเองพร้อมแคปชั่นหวานๆว่าความรักคือวัตถุดิบลับที่ทำให้ทุกเมนูอบอุ่นหัวใจลินคลั่งรักไม่ไหวแล้วเจนเพิ่งกลับมาจากทำงานสงสัยลินยิ้มอะไรอยู่คนเดียวเดินมานั่งข้างๆลินก็ดึงตัวเจนล้มเข้ามากอดอยู่บนตักตัวเองพร้อมกับหอมไปหลายฟอดด้วยความคิดถึงเจนเขินลินดิ้นหนีบอกว่ายังไม่ได้อาบน้ำเลยแต่ลินบอกว่ายังตัวหอมอยู่เลยแล้วก็หอมจมูกกับแก้มเจนอีกหลายฟอดไม่ยอมหยุดเจนต้องขอตัวไปอาบน้ำจริงๆลินยอมปล่อยแต่ขอตุนกำไรนิดนึงโดยการเอาจมูกถูไถกันไปมาก่อนจะยอมปล่อยมือแต่สายตายังไม่ละจากเจนสุดท้ายก็เรียกชื่อเจนแล้วจับมือไว้สัมผัสหลังมือเจนอย่างอ่อนโยนแล้วก็จูบด้วยความรักบอกให้เจนไปด้วยกับลินวันที่ลินไปทำงานถ่ายแบบแมกกาซีนเจนสงสัยพายให้มาพูดหรือเปล่าเนี่ยลินก็เลยลุกขึ้นแล้วดึงตัวเจนเข้ามากอดบอกว่าแค่อยากให้เจนไปด้วยจะได้สบายใจว่าไม่มีอะไรมากกว่างานเจนเสียงแผ่วเบาพร้อมสายตายั่วยวนนิดๆบอกว่าคิดว่าตอนแรกเรียกเพราะอยากไปอาบน้ำด้วยกันซะอีกลินอาบน้ำแล้วเจนเลยไม่เซาซีอีกพอจะเดินไปจริงๆลินก็อดใจไม่ไหวโอบกอดเจนจากด้านหลังสุดท้ายก็แพ้ทางตัวเองบอกว่าตอนนี้คิดว่าอยากอาบอีกรอบแล้วสิและแล้วทั้งสองก็บอกรักกันในห้องน้ำเปียกปอนไปพร้อมๆกันหวานกว่านี้ไม่มีอีกแล้วคืนนั้นลินยังไม่หลับแอบลุกขึ้นมาเช็คอีเมลในมือถือแต่ไม่มีอีเมลใหม่ที่กองถ่ายแฟชั่นพายขอคุยเรื่องงานกับลินเป็นการส่วนตัวลินขออนุญาตเจนต่อหน้าพายเจนไม่ว่าอะไรบอกขอรออยู่ตรงนี้พายใช้โอกาสนี้ชวนลินมาเป็นหุ้นส่วนทำแมกกาซีนออนไลน์ลินขอเวลาคิดก่อนจากนั้นลินก็เดินเข้ามาโอบกอดเจนจากด้านหลังแบบไม่ทันตั้งตัวชวนเจนไปคุยกันส่วนตัวแค่2 คนเจนเขินที่ลินมาอ้อนกลางกองถ่ายคิดเลยเถิดไปว่าลินชวนไปทำอะไรลินเลยบอกว่าแค่อยากคุยด้วยพอไปคุยกันส่วนตัวลินปรึกษาเรื่องงานที่พายเสนอเจนหน้าตึงขึ้นมาทันทีไม่ไว้ใจลินเลยกอดเจนบอกอยากอยู่กับเจนจะได้ไม่ต้องกลับนิวยอร์กเจนขอคิดดูก่อนแล้วก็ผละออกจากอ้อมกอดของลินจังหวะที่เดินข้ามถนนกลับไปที่กองถ่ายมีรถกระบะคันหนึ่งวิ่งมาทางเจนอย่างเร็วลินเห็นแบบนั้นก็ตกใจมากห้ามเจนไว้ไม่ทันทำได้แค่ตะโกนเรียกชื่อเจนสุดเสียงทุกคน EP 4 ของรักสุดท้าย My Safe Zone นี่มันเหมือนพายุที่พัดเอาความเข้าใจผิดออกไปแล้วทิ้งไว้แต่ความรักที่โคตรจะมั่นคงเลย EP นี้มันคือการเคลียร์ใจและประกาศความเป็นเจ้าของกันอย่างเป็นทางการเรื่องมันเริ่มจากย้อนปมในอดีตไปตอนมัธยมที่เราได้รู้ว่าเจนนี่แหละคือเซฟโซนของลินมาตั้งแต่แรกและความจริงถูกเปิดเผยว่าเจนต่างหากที่ไปขู่แฟนเก่าของลินให้บอกเลิกเพื่อปกป้องลินจากคนนอกใจโอ้โหนางเอกเรามันนักเลงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วปมร้อนๆเรื่องที่ลินกับพายก็ถูกคลี่คลายหมดเปลือกว่ามันเป็นแผนของพายเพื่อทำลายความสัมพันธ์แต่ดราม่าก็ยังไม่จบเจนยังคงงอนไม่หายจนลินต้องง้อแบบทุ่มสุดตัวทั้งทำแผลให้จูบนิ้วที่บาดเจ็บพยายามอธิบายทุกอย่างและสุดท้ายก็คือการจูบซับน้ำตาและการแสดงความรักเพื่อปรับความเข้าใจที่โคตรจะลึกซึ้งเลยฉากคืนดีกันนี่คือที่สุดเลยนะทุกคนทั้งการบอกรักในห้องน้ำและคำมั่นสัญญาของลินที่บอกว่าเจนเป็นของลินคนเดียวแล้วนะคือการตอกย้ำว่าต่อจากนี้ลินจะเลือกเจนก่อนทุกอย่างเสมอพอเรื่องรักลงตัวปมธุรกิจของพายก็เข้ามาแทรกแล้ว EP มันก็ตัดจบแบบช็อกสุดๆเมื่อเจนเดินข้ามถนนแล้วมีรถกระบะพุ่งเข้ามาเอาละหลังจากที่เราสรุปสปอย EP 4 กันไปแบบครบรสทั้งรักทั้งดราม่าทั้งระทึกตอนนี้ได้เวลาที่เราจะมาดิฟทอล์กยูริวิเคราะห์ซีนรักและปมตัวละครกันแล้ว
EP นี้มีอะไรให้เราวิเคราะห์บ้าง ถ้าใครมีอะไรอยากพูดถึง EP 4 อีก คอมเมนต์มาได้เลยนะ ตอนนี้เราไปเริ่มเจาะลึกปมแรกกันเลยดีกว่า ปมการถูกนอกใจของแม่ลิน ปมในวัยเด็กที่ลินต้องเผชิญจากการถูกนอกใจของแม่ ถือเป็นรากฐานสำคัญที่กำหนดมุมมองของลินต่อความรัก ความซื่อสัตย์และคุณค่าในตัวเอง แม้เหตุการณ์จะเกิดขึ้นเมื่อลินยังเด็กมาก แต่ความทรงจำและความรู้สึกที่ว่าความรักไม่จีรัง และความไว้ใจสามารถถูกหักหลังได้ฝังลึกในจิตใจ การได้เห็นบุคคลที่รักที่สุดในชีวิตต้องเผชิญกับความเจ็บปวดจากการถูกนอกใจทำให้ลินสร้างเกราะป้องกันตัวเอง และมีความอ่อนไหวเป็นพิเศษต่อเรื่องความไม่ซื่อสัตย์เมื่อเกิดเรื่องเข้าใจผิดกับพายลินจึงรีบเคลียร์และยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเองอย่างหนักแน่นเพราะลินกลัวว่าความสัมพันธ์ที่กำลังไปได้ดีกับเจนจะพังลงด้วยสาเหตุที่ลินเกลียดที่สุดปมนี้ยังขยายไปถึงทัศนคติของลินต่อเงินและความมั่นคงด้วยการที่แม่ของลินดูเหมือนจะยอมรับเรื่องการนอกใจหรือให้ความสำคัญกับเงินจนมองข้ามความเจ็บปวดทำให้ลินต่อต้านแนวคิดนั้นอย่างสิ้นเชิงการที่ลินเลือกที่จะบอกว่าเงินซื้อได้หลายอย่างแต่หามาได้ตัวเองสบายใจกว่าเป็นการประกาศอิสรภาพทางความคิดและการเงินลินต้องการพิสูจน์ว่าความสุขและความมั่นคงที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องแลกมาด้วยการยอมรับการถูกนอกใจหรือต้องพึ่งพาเงินของคนอื่นการที่ลินเลือกที่จะเป็นช่างภาพและสร้างอาชีพด้วยความสามารถตัวเองจึงเป็นการปฏิเสธเส้นทางชีวิตคู่ที่ลินเห็นจากแม่ของเธอดังนั้นเจนจึงมีความหมายมากกว่าแค่คนรักแต่เป็น My Safe Zone ที่เยียวยาบาดแผลในวัยเด็กของลินความรักที่มั่นคงความซื่อสัตย์ที่เจนแสดงออกแม้กระทั่งการปกป้องลินจากแฟนเก่าและการที่เจนเป็นพื้นที่ที่ลินสามารถเผยความอ่อนแอได้เป็นสิ่งที่ช่วยให้ลินค่อยๆปลดล็อกความกลัวที่ฝังใจและยอมให้ตัวเองเชื่อในความรักที่เต็มไปด้วยความปลอดภัยและความเชื่อใจอีกครั้งปมนี้จึงเป็นทั้งบาดแผลและแรงผลักดันที่ทำให้ลินกลายเป็นคนคลั่งรักและทุ่มเทกับเจนอย่างที่เราเห็นใน EP นี้การจูบซับน้ำตา The Tear Kiss of Wow ฉากที่ลินบรรจงจูบซับน้ำตาที่ไหลอาบแก้มของเจนอย่างช้าๆทีละข้างไม่ใช่แค่การแสดงความรักที่อ่อนโยนแต่เป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังของการเยียวยาและคำมั่นสัญญาฉากนี้มีความหมายลึกซึ้งที่ก้าวข้ามความสัมพันธ์แบบคู่รักไปสู่ความสัมพันธ์แบบพึ่งพาและไว้วางใจอย่างสมบูรณ์ฉากนี้เริ่มจากน้ำตาของความรู้สึกผิดของเจนที่เสียใจมากที่ไม่เชื่อใจลินจนทำให้เกิดเรื่องราวบานปลายการที่ลินเลือกใช้ริมฝีปากแทนคำพูดเป็นการสื่อสารที่ไม่ต้องมีถ้อยคำใดๆเป็นการบอกเจนว่าฉันเข้าใจความเจ็บปวดและความรู้สึกผิดของเธอและฉันให้อภัยทั้งหมดการจูบซับน้ำตาจึงเป็นการเยียวยาบาดแผลทางอารมณ์ของเจนโดยตรงทำให้เจนรู้สึกปลอดภัยและยอมรับความเปราะบางของตัวเองได้โดยไม่ต้องกลัวการถูกตัดสินนี่คือการสร้าง My Safe Zone ทางอารมณ์ที่แข็งแกร่งที่สุดในแง่ของคำมั่นสัญญาฉากนี้มีความหมายที่หนักแน่นและเชื่อมโยงกับปมในวัยเด็กของลินอย่างชัดเจนการที่ลินกล่าวว่าลินรู้ว่าการโดนนอกใจมันเจ็บแค่ไหนจะไม่มีวันทำให้เจนต้องมาเจ็บปวดเพราะลินเด็ดขาดเป็นการผนึกคำมั่นสัญญาที่ลึกซึ้งที่สุดการกระทำนี้เป็นการลบล้างความกลัวทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากความเข้าใจผิดกับพายและปมในอดีตของลินเองลินกำลังประกาศว่าความซื่อสัตย์คือสิ่งสำคัญที่สุดในความสัมพันธ์นี้และเธอยืนยันที่จะปกป้องความรู้สึกของเจนในฐานะคนรักการจูบซับน้ำตาจึงไม่ใช่แค่ฉากโรแมนติกแต่เป็นพิธีการแห่งความเชื่อใจที่ยืนยันว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งคู่ได้ก้าวผ่านบททดสอบและมั่นคงกว่าที่เคยเป็นมาซีนรักตราตรึงและการร่ายรำ The Affection Sequence and the Dance ฉากแสดงความรักของลินและเจนตั้งแต่ในร้านอาหารไปจนถึงบนเตียงนอนเป็นมากกว่าแค่ฉากโรแมนติกแต่ถูกนำเสนอผ่านสัญลักษณ์ของการร่ายรำในงานราตรีซึ่งสื่อถึงการเฉลิมฉลองการปรับความเข้าใจและการกลับมาเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างสมบูรณ์ซีนนี้เริ่มต้นหลังจากการเคลียร์ใจและเยียวยาบาดแผลทางอารมณ์ด้วยฉากจูบซับน้ำตาความอ่อนโยนในช่วงแรกนำไปสู่การแสดงความรักที่ชัดเจนและแนบแน่นขึ้นการที่ลินอุ้มเจนให้นั่งบนโต๊ะแล้วยืนยันคำมั่นสัญญาถือเป็นการสร้างอาณาเขตแห่งความรักของพวกเธอทันทีณจุดนั้นโต๊ะอาหารจึงไม่ได้เป็นแค่เฟอร์นิเจอร์แต่กลายเป็นเวทีที่พวกเธอใช้แสดงความรักที่บริสุทธิ์และไร้ข้อกังขาคำว่าราวกับกำลังร่ายรำในงานราตรีสื่อถึงความเข้ากันได้อย่างลงตัว
ไร้การขัดจังหวะ และเต็มไปด้วยความยินดี จังหวะของความสัมพันธ์ของทั้งคู่กลับมาสอดคล้องกันอีกครั้ง ทุกการสัมผัส ทุกการจุมพิษคือการเต้นรำที่ทั้งสองฝ่ายต่างตอบรับและนำพาซึ่งกันและกัน ความรักนี้ถูกเฉลิมฉลองราวกับเป็นชัยชนะเหนือความเข้าใจผิดและปมในอดีตทำให้ความสัมพันธ์ก้าวเข้าสู่มิติใหม่ที่ไม่มีใครมาแยกเธอทั้งสองออกจากกันได้อีกความตราตรึงยังดำเนินต่อไปถึงฉากบนเตียงซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนตัวที่สุดการที่ลินเล่าเรื่องที่พบแฟนเก่าและเจนสารภาพว่าดีใจที่ลินถูกบอกเลิกเป็นการเปิดเผยความรู้สึกที่ซื่อสัตย์ที่สุดและลดระยะห่างทางความรู้สึกจนหมดสิ้นเจนยอมรับความรู้สึกที่เคยไม่กล้าแสดงออกมาขณะที่ลินก็เอ็นดูและใช้มือลูบผมพร้อมให้คำแนะนำว่าต่อไปมีอะไรให้บอกไม่ชอบก็บอกห่วงก็บอกห่วงรักก็บอกว่ารักนี่ไม่ใช่แค่การจีบกันแต่มันคือบทเรียนการสื่อสารที่เปิดเผยหรือ Open Communication เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดและการทะเลาะกันอีกในอนาคตฉากท้ายที่ลินบอกว่าเจนเป็นของลินคนเดียวแล้วนะจึงเป็นการประทับตราความเป็นเจ้าของและความมั่นคงอย่างเป็นทางการหลังจากการร่ายรำที่แสดงถึงความรักที่เพิ่มพูนความสัมพันธ์ของพวกเธอก็ถูกผนึกเข้าไว้ด้วยกันอย่างแนบแน่นโดยสมบูรณ์องค์ประกอบเสริมและสัญลักษณ์ additional elements and symbols องค์ประกอบเสริมและสัญลักษณ์ต่างๆที่ปรากฏในรักสุดท้าย My Safe Zone EP 4 ไม่ได้เป็นเพียงฉากประกอบแต่เป็นเครื่องมือสำคัญที่ใช้สื่อถึงสถานะทางอารมณ์และการพัฒนาความสัมพันธ์ของลินและเจนร่ม The Umbrella ร่มปรากฏในฉากย้อนอดีตตอนมัธยมเมื่อเจนยื่นร่มให้ลินที่กำลังนั่งตากฝนร้องไห้จากการถูกแฟนบอกเลิกเป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนที่สุดของเซฟโซนหรือพื้นที่ปลอดภัยเจนไม่เพียงแค่ปกป้องลินจากฝนเท่านั้นแต่ยังปกป้องจากความเจ็บปวดทางอารมณ์ด้วยการกระทำนี้เป็นการยืนยันว่าเจนคือที่พึ่งพิงของลินมาตั้งแต่แรกและเป็นการตอกย้ำความหมายของชื่อซีรีส์ดอกไม้ที่ถูกทิ้ง The Discarded Flowers ในช่วงที่เจนยังคงโกรธและเสียใจเจนโมโหจนทิ้งดอกไม้ที่ตั้งใจจัดเตรียมไว้ให้ลินการกระทำนี้สะท้อนถึงอารมณ์ที่รุนแรงและสับสนของเจนดอกไม้ที่ควรจะเป็นสัญลักษณ์ของความรักและความปรารถนาดีกลายเป็นสิ่งที่ถูกปฏิเสธบ่งบอกว่าความโกรธซึ่งเกิดจากความกลัวถูกทิ้งได้เข้ามาบดบังความรู้สึกรักที่แท้จริงไว้ชั่วขณะกาแฟ2 ถ้วย The 2 cups of coffee เมื่อลินถูกเจนทิ้งให้อยู่ลำพังในสวนลินไม่ได้นำกาแฟ2 ถ้วยกลับไปด้วยการทิ้งกาแฟไว้บนม้านั่งเป็นสัญลักษณ์ของความพยายามและเวลาที่ใช้ไปในการง้อการที่ลินซื้อกาแฟมา2 ถ้วยตั้งแต่แรกแสดงถึงความตั้งใจที่จะแบ่งปันและเริ่มต้นใหม่ร่วมกันแต่เมื่อไม่ได้รับการตอบรับลินจึงทิ้งมันไว้เป็นการบอกเจนว่าฉันพยายามแล้วและนี่คือสิ่งที่ฉันมอบให้แต่เธอไม่รับการจูบซับน้ำตาด้วยริมฝีปาก The kiss to absorb tears ดังที่วิเคราะห์ไปแล้วการจูบซับน้ำตาไม่ใช่แค่จูบแต่เป็นสัญลักษณ์ของการเยียวยาหรือการดูดซับความเจ็บปวดลินใช้ริมฝีปากของตัวเองรับเอาความเสียใจและความรู้สึกผิดของเจนไว้ทั้งหมดเพื่อให้เจนไม่ต้องแบกรับมันอีกต่อไปเป็นการยกระดับความสัมพันธ์จากคู่รักสู่ผู้เยียวยาซึ่งกันและกันและผนึกคำมั่นสัญญาแห่งความซื่อสัตย์หลังจากที่เราวิเคราะห์กันไปอย่างเข้มข้นแล้วตอนนี้ได้เวลาที่เราจะมาส่องว่าเหล่าแฟนๆชาวไทยและต่างประเทศเขาอินฟินจินและพูดถึง EP 4 กันว่ายังไงบ้างคอมเมนต์เด็ดที่สะท้อนทุกอารมณ์ของคนดูพร้อมแล้วไปดูกระแสกันเลยพายหลายรอบแล้วนะงอนเองง้อเองนักเลงพอลูกฉันอย่าให้เจนต้องเข้าสู่ด้านมืดสงสารเจนจับใจเมียหลวงและเมียน้อยเหลือเมียเก่าโธ่สงสารตัวเองเข้าใจค่ะมีแฟนขี้หึงแฟนก็เป็นเหมือนกันร้องไห้ขี้มูกโป่งฉากประตูนี้ทำให้ฉันนึกถึงแอนนากับเอลซ่าลีน่าจะสวยไปไหนเจนโอเคไหมอลินอย่าทำให้เจนของฉันร้องไห้เสียใจอีกเลยหลังจาก8 ปีนะนี่มันโหดร้ายเกินไปสำหรับเจนของฉันเจนจัดห้องได้ดอกไม้ด้วยลูกน้อยที่น่าสงสารของฉันกลัว
ที่จะได้รับบาดเจ็บมาก นั่นแหละคือเหตุผลที่ฉันพยายามไม่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับฉากต่างๆเพราะฉันรู้ว่ามันไม่ใช่อย่างที่เธอคิดนี่มันหายนะชัดๆฉันคงเสียใจเหมือนเจนแน่ๆเสียใจแทนสาวน้อยของฉันมากส่วนลินผู้น่าสงสารที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแค่ตอน3เองที่กลายเป็นคู่รักกันแต่ตอน4ทะเลาะกันกระจายเลยฉันรู้สึกเห็นใจเจนเธอรออลินมาหลายปีพอพวกเขาได้คบกันจริงๆเธอก็เห็นว่าอลินสนิทกับผู้หญิงคนอื่นมากใครบ้างจะไม่หึงล่ะเจนรู้สึกไม่มั่นคงเธอกลัวว่าอลินจะทำให้เธอเสียใจอีกครั้งจริงๆแล้วฉันยังไม่อยากให้เจนอยู่กับอลินเลยอลินไม่เข้าใจความรู้สึกของเจนมานานแล้วไปมากับคนอื่นพี่ลีน่าแสดงดีมากตอนง้อเจนรุนแรงกับลินมากฉันเข้าใจแต่ฉันไม่ชอบเลยชอบนางเอกแบบเจนมันดีมากเลยที่ได้พูดแบบนี้กับพายทันทีที่รู้ว่าเธอทำอะไรไว้มันจำเป็นมากหมิวสวยจังเลยสวยจังเลยลินมีผู้หญิงเยอะมากในซีรีส์นี้เฮ้เธอได้โต๊ะที่ร้านอาหารของเจนแล้วนะยินดีด้วยนะบ่อยมากที่มักจะเห็นคอมเมนต์ว่าคู่นี้ไม่เรียวมันขัดกับที่เราเห็นโคตรเรียวเลยทั้งในซีรีส์และชีวิตจริงในซีรีส์เลิฟซีนสวยมากทั้งคู่เล่นได้เป็นธรรมชาติในชีวิตจริงสวยน่ารักทั้งคู่โดยเฉพาะหมิวตลกออร์แกนิกตอนนี้เทใจให้พี่ฝรั่งกับน้องหมวยเต็มแล้วค่ะเคมีของทั้งคู่ต่างจากคู่รักทั่วไปมากๆเลยค่ะฉันรู้สึกได้ถึงความรักที่ลึกซึ้งบริสุทธิ์อลินอ่อนโยนมากๆเหมือนน้ำที่เทใส่ไฟนี่แหละคือสิ่งที่คู่รักควรจะเป็นโยนอัตตาทิ้งไปเถอะถ้าอยากให้ความสัมพันธ์ยืนยาวพอเจนขอโทษก็แบบลงอกไปทีให้อภัยแล้วก็ลืมไปเถอะนี่คือตอนที่งดงามที่สุดตั้งแต่ออกอากาศมาตั้งแต่ดูยูริมาคู่นี้ทำถึงค่ะดูรอบที่ร้อยฟินไม่ไหวทำไมละมุนแบบนี้ทำถึงเล่นดีจูบสวยทุกอย่างดีไปหมดสมจริงมีรางวัลเคมีดีเด่นสำหรับซีรีส์ GL ไหมเพราะพวกเขาสมควรได้รับรางวัลนี้สำหรับซีรีส์นี้มันให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติมากไม่มีความอึดอัดแม้แต่น้อยฉากที่เพอร์เฟกต์ของแต่ละคนที่ต้องการให้ความสำคัญกับอีกฝ่ายและความสัมพันธ์ของตัวเองก่อนแล้วขอโทษสำหรับความเข้าใจผิดการขอโทษต้องใช้ความเข้มแข็งและความปรารถนาที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมฉันว่าพวกเธอประสบความสำเร็จอย่างมากในเรื่องนี้พวกเธอเหมือนนางฟ้า2 คนเจนและลินพวกเธอเหมือนมาจากอีกโลกหนึ่งโลกที่บริสุทธิ์และสะอาดฉันจะพูดตรงๆโดยไม่ต้องพูดอ้อมค้อมว่าการจูบเป็นเรื่องธรรมชาติของทั้ง2 คนบ้าเอ้ยพวกเขาเก่งจริงๆจูบเก่งจูบสวยคลั่งรักสุดๆลีน่าสวยมากหมิวน่ารักจังชอบคู่นี้มากเลยเป็นยังไงกันบ้างทุกคน Deep Talk ยูริเจาะลึกรักสุดท้าย My Safe Zone EP 4 ของเราวันนี้บอกเลยว่าอิ่มเอมทั้งความหวานความเศร้าและการวิเคราะห์ที่เข้มข้นถึงแก่นเลยนะเราได้เห็นแล้วว่าความรักของลินกับเจนไม่ได้เป็นแค่เรื่องบังเอิญแต่มีปมในอดีตที่ต้องเยียวยามีคำมั่นสัญญาที่ต้องตอกย้ำและมีสัญลักษณ์ของเซฟโซนที่ชัดเจนมากๆและที่สำคัญที่สุดคือเราได้เห็นว่าทั้งคู่เลือกที่จะเชื่อใจกันและกันในท้ายที่สุดแต่ซีรีส์ก็ทิ้งท้ายไว้ให้เราปวดใจเล่นๆด้วยฉากอุบัติเหตุที่คาดไม่ถึงเจนจะเป็นยังไงบ้างอุบัติเหตุครั้งนี้จะทำให้ลินต้องเผชิญหน้ากับความกลัวที่จะสูญเสียคนรักไปอีกครั้งไหมและข้อเสนอธุรกิจของพายจะถูกนำมาใช้เป็นปมอะไรต่อไปหรือเปล่าทุกคำถามนี้อาจจะถูกเฉลยใน EP 5 อย่าลืมว่าความรักที่แท้จริงคือการเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กันและกันเหมือนที่ลินกับเจนกำลังสร้างมันขึ้นมาอย่างแข็งแรงทุกคนคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะจะคอยตามอ่านทุกความคิดเห็นฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งช่อง Ewales กับ Deep Talk ยูริเพื่อไม่พลาดทุกการวิเคราะห์ฉากต่อฉากของรักสุดท้าย My Safe Zone ในตอนหน้าด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ EP 5 ที่รับรองว่าดราม่าเข้มข้นขึ้นแน่นอนแล้วพบกันใหม่ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนสวัสดี